วัสดีค่ะหมอขนมนะคะแพทย์หญิงพัชรนนท์อัศววรริศค่ะปัจจุบันนะคะก็เป็นแพทย์ผิวหนังนะคะแล้วก็ความงามประจำโรสลินเวลเนสเซ็นเตอร์ค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังเป็นเจ้าของเพจผิวสวยง่ายสไตล์หมอขนมที่คอยมาให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพผิวกับประชาชนค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับปัญหาผิวแห้งแล้วก็ผิวขาดน้ำเนี่ยเป็น2สภาวะที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะหมอขออนุญาตเริ่มจากผิวแห้งก่อนนะคะผิวแห้งเนี่ยหลักๆนะคะเป็นอิทธิพลมาจากในเรื่องของพันธุกรรมหรือว่าเจเนติกคือไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะคะฤดูไหนก็ตามนะคะเราก็จะมีผิวแห้งนะคะก็คือไม่ค่อยมีความมันนะคะอยู่เป็นพื้นฐานตลอดเวลาอันนี้เองนะคะเป็นอิทธิพลจากในเรื่องของพันธุกรรมแต่สำหรับผิวขาดน้ำนะคะต้องบอกว่าเป็นสภาวะผิวแบบหนึ่งนะคะคือคนที่มีผิวมันหรือว่าผิวผสมนะคะก็สามารถเจอกับปัญหาผิวขาดน้ำได้เช่นเดียวกันสังเกตง่ายๆนะคะช่วงที่มีผิวขาดน้ำคือเราอาจจะรู้สึกว่าผิวหน้าเรามันนะคะแต่ว่าทาครีมแล้วมันไม่ค่อยซึมนะคะหรือว่ามันแต่ก็จับแล้วมันตึงๆแห้งๆอย่างกลุ่มนี้นะคะก็จะเรียกว่าเป็นกลุ่มผิวขาดน้ำหรือว่า Dehydrated Skin ค่ะสำหรับปัญหาผิวขาดน้ำหรือว่า Dehydrated Skin นะคะเรามีวิธีสังเกตได้ง่ายๆนะคะถ้าเรามองก่อนนะคะเราก็จะรู้สึกเลยว่าผิวมันดูเป็นแตกๆเหมือนดินแห้งนะคะหรือว่าพอเราจับผิวหน้าไปเนี่ยแทนที่มันจะนุ่มนะคะแล้วก็มีแรงโยกแรงดึงดูดของตัวผิวนะคะมันก็จะไม่นุ่มแบบนั้นนะคะกลุ่มนี้เองนะอาจจะต้องสงสัยแล้วว่าเราเจอกับภาวะผิวขาดน้ำหรือเปล่านะคะรวมถึงถ้าเราทาเมคอัพหรือว่าทาครีมลงไปนะคะคนที่มีผิวขาดน้ำเนี่ยจะสามารถรู้ได้เลยนะคะว่าครีมมันซึมยากทาแล้วมันเหมือนกองอยู่บนผิวหนังชั้นบนนะคะไม่ยอมซึมเข้าสู่ผิวหนังชั้นลึกสักทีนะคะกลุ่มนี้เองนะคะก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาผิวขาดน้ำได้เช่นเดียวกันอีกประการหนึ่งนะคะคนที่มีผิวขาดน้ำแล้วก็ปล่อยเรื้อรังเป็นระยะเวลานานนะคะแน่นอนเลยนะคะว่าจะเจอกับปัญหาริ้วรอยก่อนวัยนะคะหรือว่าบางทีเนี่ยมันจะตกร่องแต่งหน้าไม่ติดนะคะกลุ่มนี้เองก็เป็นกลุ่มอาการหนึ่งของผิวขาดน้ำเช่นเดียวกันค่ะต้องบอกว่าสำหรับการดูแลผิวขาดน้ำหรือว่า Dehydrated Skin นะคะเราทำได้ง่ายๆก็คือเราต้องเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะเหมือนรดน้ำต้นไม้นะคะเพิ่มความชุ่มชื้นลงสู่ใต้ผิวชั้นลึกของเรานะคะซึ่งวิธีการแก้ไขง่ายๆแบบนี้นะคะอาจจะต้องมีเครื่องมือหรือว่าตัวช่วยนิดนึงนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับหมอเองนะคะ Foreo UFO นะคะจัดเป็นกลุ่ม Smart Mask นะคะซึ่งมีเทคโนโลยี Hyper Infusion Technology ในเรื่องของการช่วยผลักนะคะตัวยาทำให้ผิวของเราเนี่ยสามารถรับน้ำหรือว่ารับความชุ่มชื้นได้ดีมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากในส่วนของ Hyper Infusion แล้วนะคะยังมีในส่วนของ LED Therapy นะคะซึ่งช่วยในเรื่องของการบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูคอลลาเจนให้กับใต้ชั้นผิวของเราค่ะด้วยตัวเทคโนโลยี Hyper Infusion นี้นะคะก็จะมีทั้งระบบทำความร้อนนะคะเทอร์โมแล้วก็ระบบไครโอที่เป็นระบบความเย็นช่วยทำให้ผิวของเรานะคะปรับตัวรับยานะคะแล้วก็สามารถปิดรูขุมขนนะคะหลังจบการรักษาทำให้สามารถล็อกความชุ่มชื้นเข้าสู่ใต้ชั้นผิวของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับ2สภาวะนะคะผิวแห้งแล้วก็ผิวขาดน้ำเนี่ยการดูแลต่างกันเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะต้องบอกว่าคนผิวแห้งนะคะจริงๆโชคดีค่ะคือแปลว่าเราสามารถรับการบำรุงได้ทุกอย่างนะคะแต่คนที่มีกับปัญหาผิวขาดน้ำเนี่ยเราอาจจะต้องเน้นนะคะเติมน้ำหรือว่าเติมความชุ่มชื้นเข้าสู่ชั้นผิวของเราค่ะใครนะคะที่เป็นแฟนนะคะ Foreo UFO อยู่แล้วนะคะบอกเลยว่าดีมากๆเพราะว่ามีรุ่นมาสก์นะคะที่เหมาะสมกับสภาพผิวทั้ง2อย่างนี้ค่ะใครที่เป็นคนที่มีปัญหากับผิวแห้งนะคะหรือว่า Dry Skin นะคะอาจจะเลือกตัวมาสก์ที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยทำให้ผิวกระจ่างแล้วก็ดูสว่างใสขึ้นนะคะอย่างตัว Glow Addict เองนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นตัว Smart Mask นะคะที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวแล้วก็ช่วยทำให้ผิวเราสว่างแล้วก็กระจ่างใสขึ้นเพราะว่าตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติของตัวเพร์ลหรือว่าไข่มุกจากธรรมชาตินั่นเองค่ะแต่สำหรับใครนะคะที่เจอกับปัญหาผิวขาดน้ำหรือว่า Dehydrated Skin นะคะก็สามารถเลือกเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยการใช้สารที่มีความชุ่มชื้นอย่างไฮยาลูโรนิกแอซิดนะคะหรือว่ามาสก์ตัวนี้นั่นเองค่ะ H2O นะคะมาสก์รุ่นนี้นะคะจัดว่าเป็นกลุ่มมาสก์ที่ช่วยในเรื่องของการเติมไฮยาลูโรนิกแอซิดให้กับชั้นใต้ผิวของเราใครที่เป็น Dehydrated Skin ก็หยิบตัวนี้ขึ้นมาใช้ได้เลยค่ะ
ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับกลุ่มมอยเจอไรเซอร์นะคะถ้าคิดง่ายๆนะคะก็คือเป็นเหมือนน้ำมันนะคะคอยเคลือบชั้นผิวของเราป้องกันไม่ให้ผิวของเรานะคะมีการระเหยหรือว่าสูญเสียน้ำออกไปค่ะแต่สำหรับกลุ่มอะไรก็ตามที่เป็นตัวไฮเดรชันนะคะคือเปรียบเสมือนการเติมน้ำให้กับชั้นผิวของเราค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแห้งนะคะแน่นอนว่าต้องเลือกใช้กลุ่มมอยเจอไรเซอร์นะคะก็คือผิวเราอาจจะมีความชุ่มชื้นใต้ชั้นผิวที่ดีเพียงพออยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะหาตัวช่วยนะคะมาช่วยล็อกการสูญเสียน้ำเพิ่มเติมนะคะแต่ถ้าใครนะคะเป็นกลุ่มดีไฮเดรตสกินหรือว่าผิวขาดน้ำแนะนำให้ใช้ทั้งกลุ่มไฮเดรชันนะคะแล้วก็ตัวมอยเจอไรเซอร์นะคะไฮเดรชันช่วยเติมน้ำไปก่อนนะคะเพื่อให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นจากภายในนะคะส่วนมอยเจอไรเซอร์นะคะมาปิดผิวชั้นบนนะคะป้องกันไม่ให้ผิวเราเนี่ยเสียน้ำหรือว่ามีการระเหยของน้ำออกไปมากยิ่งขึ้นค่ะดังนั้นนะคะถ้าใครที่เป็น dry skin ก็เลือกหามอยเจอไรเซอร์นะคะใครที่เป็นลักษณะของ dehydrated skin นะคะก็ต้องใช้ทั้งตัว hydration แล้วก็ตัว moisturizer ควบคู่กันไปค่ะสำหรับตัว Foreo UFO เองนี้นะคะมีคุณสมบัติ Hyper Infusion Technology นะคะที่ช่วยในเรื่องของการผลักตัวยานะคะหรือว่าช่วยเสริมสร้างในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนให้กับชั้นผิวของเราผ่านระบบ LED Light Therapy นะคะซึ่งต้องบอกว่ามันดีงามมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาที่เป็นผิวแห้งแล้วก็ผิวขาดน้ำนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะหากใช้คู่กันกับมาสก์นะคะรุ่นที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นก็คือตัว H2O นะคะหรือว่าไฮยาลูโรนิกแอซิดนะคะตัวไฮยาลูโรนิกแอซิดเองเนี่ยนะคะเวลาที่มันซึมเข้าไปใต้ชั้นผิวของเราแล้วเนี่ยมีคุณสมบัติในการช่วยอุ้มน้ำได้ถึง1,000 เท่าเลยทีเดียวค่ะซึ่งนอกเหนือจากการที่ตัวยาช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำแล้วนะคะยังมีในส่วนประกอบของตัวเซรามายด์ด้วยค่ะทำให้ผิวของเรานะคะเปล่งปลั่งออกมาจากภายในค่ะจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะต้องบอกว่าหลงรักตัว UFO นี้เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเจ้าตัว UFO นี้นะคะช่วยในเรื่องของการประหยัดเวลาใครนะคะที่เคยต้องมาสก์หน้าจะรู้เลยว่าเราแปะแผ่นมาสก์ทีนึงนะคะใช้เวลาตั้ง 20-30 นาทีเลยทีเดียวเราก็ไม่สามารถใช้ชีวิตหรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่นร่วมกันได้นะคะเพราะว่าเรากลัวว่ามาสก์มันจะหลุดออกมาจากหน้าใช่ไหมคะแต่ถ้าพอใครนะคะได้มาใช้ตัว UFO นี้นะคะใช้เวลาเพียงแค่90 วินาทีเองนะคะเราก็สามารถทำการมาสก์หน้าแล้วก็ผลักวิตามินผลักตัวยาเข้าสู่หน้าของเราได้อย่างเรียบร้อยนะคะอย่างตอนเช้าเองนะคะใครที่สะดวกที่จะมาสก์ในตอนเช้าก็สามารถใช้ตัว Foreo เนี้ยนะคะในเรื่องของการมาสก์ตอนเช้าได้เช่นเดียวกันค่ะนอกเหนือจากในเรื่องของการประหยัดเวลาแล้วนะคะตัว Foreo UFO นี้ต้องบอกว่าเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกนะคะถ้าให้พูดเนี่ยก็ต้องบอกว่าตั้งแต่หลังจากใช้งานครั้งแรกนะคะรู้สึกว่าผิวมันชุ่มชื้นขึ้นนะคะแล้วก็ดูสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นตั้งแต่ใช้งานครั้งแรกการใช้งานนะคะก็ค่อนข้างง่ายเพราะว่าเราสามารถติดตามทำตามจากแอปพลิเคชันได้ทันทีเลยนะคะรวมถึงคุณสมบัติของตัว Foreo UFO นี้เองนะคะทำให้เราสามารถรู้สึกผ่อนคลายเหมือนได้ทำสปาอยู่ที่บ้านเพราะว่าด้วย Hyper Infusion Technology นะคะที่มีในเรื่องของระบบการเปิดรูขุมขนจากความร้อนนะคะผลักตัวยาเข้าสู่ใต้ชั้นผิวของเราแล้วก็ช่วยปิดด้วยความเย็นเบาๆนะคะให้เรารู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายหลังจากที่จบทรีทเมนต์ของแต่ละครั้งด้วยค่ะหลังจากที่เราล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สามารถต่อตัวแอปพลิเคชันนะคะของตัว Foreo เองนะคะกับตัว UFO ได้นะคะเมื่อเราทำการสแกนมาสก์ที่เราเลือกใช้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สามารถเริ่มทำการใช้งานได้เลยทันทีค่ะระหว่างที่เราทำการรักษานะคะหรือว่าทำการมาสก์หน้าด้วยตัว UFO เนี่ยนะคะสเต็ปแรกเราจะรู้สึกมันอุ่นๆก่อนนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นระบบสั่นนะคะ T-sonic pulsation ค่ะแล้วก็จะได้รับความเย็นนะคะภายหลังการทำทรีทเมนต์นะคะเป็นเสมือนการปิดรูขุมขนหลังจากที่ผิวชั้นลึกของเรานะคะได้รับความชุ่มชื้นแล้วก็ได้รับการฟื้นฟูเรียบร้อยค่ะภายหลังการมาสก์หน้าด้วย UFO ทันทีนะคะเราก็จะสัมผัสได้เลยนะคะว่าผิวเรามันดูนุ่มขึ้นนะคะชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าเคยมาสก์หน้าเราไม่ประทับใจเพราะว่ามันเหนียวเนินหนะไม่ค่อยซึมนะคะสำหรับการใช้ตัว UFO นี้นะคะก็บอกได้เลยว่าไม่รู้สึกเหนียวเนินหนะเลยนะคะเพราะว่าตัวยาทั้งหมดนะคะถูกผลักลงสู่ใต้ชั้นผิวของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ